เนี่ยคือมิ้นท์ผู้หญิงวัยรุ่นตอนปลาย เกิดวันที่ 17 มีนาคม ปี 1989 เป็นคนเฟรนลี่ พูดเก่ง เกิดที่ประเทศไทย สถานะ โสด ที่กำลังแอบหลงรัก เพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง นี่คือตุล นี่ไม่ใช่ตุล หลบไป ตุล ผู้ชายหน้าตาดีหล่อเหลา เกิดวันที่ 20 ตุลาคม ปี 1989 เป็นที่รักของทุกๆคนในออฟฟิศ เกิดที่ประเทศไทย สถานะ โสดเช่นกัน ผู้ชายเลยหน้าตาดีนางมิ้นหยุดมโนนะเว้ยเขาไม่ได้ชอบแกเขาชอบมิ้น โอ้ยหยุดค่ะหยุดมโนหยุดมโน พี่ซียังไงเขาก็ชอบมิ้น โอ้ยแล้วเขาจะชอบแกได้ยังไง เสียอาการของคนที่มีใจให้ 1. เอาขนมมาให้เรา 2. แอบมองเวลาเราเผลอ 3. สบตาพยายามใกล้ชิด 4. ราศีบอกว่าคู่กัน หยุดมโนค่ะ เอาขนมมาให้เพราะแกซื้อขนมมาให้เขาเยอะเต็มโต๊ะไปป่ะแอบมองเวลาเผลอพี่ว่าไม่ใช่มั้งมิ้นขอพาสเวิร์ดหน่อยจ้า094 เบอร์มินเลยค่ะ สบตาพยายามใกล้ชิดคือตอนขึ้นลิฟต์คนมันก็เยอะไหมเรื่องราศีมันไม่ได้มีแค่ราศีแกคนเดียวป่ะ โอ๊ยไม่รู้ไม่สนใจแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะ อ้าว อึ้งดิ ก็ดูดีขนาดนี้ ทำดีแบบนี้ ชอบไปเดะได้เลยค่ะเอาสวัสดีเดี๋ยวพี่คุยก่อนนะ มิ้นเดี๋ยวเอางานเข้าไปให้พี่ด้วยนะ เอามิ้นตุนไม่อยู่แล้วนะ ตุนไม่อยู่แล้วนะกลับแล้วนะ ลืมอะไรอีกอ่ะ ไปไหนมา พอดีผมมีงานต่างจังหวัดนะครับ เพิ่งกลับมา อ้าวไม่ได้ลาออกเหรอ อ่ะทำบุญไหม เสื้อ ขอบคุณนะ
กินข้าวกันไหม